เดี๋ยวลองมาหัดตีสกิปปิ้งดูครั้งแรกจะได้ฟูลหรือจะได้สกิปปิ้งว้าเชี่ยฟูลไปดีครับไม่ใช่เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮียได้ว่ะ